ไหนตัวใหญ่ฝนตกปลาบืนพุ่นน่ะโตบักไงหนึ่งปลาเข็งใหญ่ก็มืออีกแม่ไหนไซส์ตัวไหนใหญ่นี่เด้ตัวนี้ใหญ่ไม่แล้วมูนึกว่าตัวนั้นใหญ่กว่านะนั่นน่ะใหญ่แห้งพุ่นน่ะมันไข่แน่ๆเลยน้ำมูนึกว่าเป็นตัวผู้นะแม่มันออกไข่ไม่ได้หรอกตัวนั้นตัวเมียหรือเปล่าฝนตกทำหัวปลาเข็งปลากระบืนโตบักไงได้5 โตพุ่นน่ะหนึ่งก็คือบอสตัวนี้ไงว่า